สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำนะคะข้าวโอ๊ตอบเจค่ะซึ่งเราสามารถที่จะทำเป็นสแน็คได้นะคะและที่สำคัญนะคะข้าวโอ๊ตมีกากใยสูงมากเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักอย่างเราไปเริ่มขั้นตอนแรกเราจะใช้ข้าวโอ๊ต1 ถ้วยตวงค่ะตามด้วยนะคะเมเปิลไซรัปนะคะสำหรับคนทานเจนะคะมังสวิรัติเลือกใส่จนกว่ามันจะเหนียวจับตัวเป็นก้อนนะคะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะอาจจะใช้เยอะหน่อยนะคะแล้วแต่คนชอบเราก็เอาไปอบค่ะไฟบนล่าง175 องศาเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นเราจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะพอร้อนแล้วเราก็เกลี่ยมันนิดนึงนะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะปล่อยให้เย็นเราจะได้ข้าวโอ๊ตอบเมเปิลไซรัปอย่างนี้นะคะทีนี้เรามาถึงตอนที่เรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะเราจัดเสิร์ฟนะคะคู่กับผลไม้ในที่นี้เราจะใช้แอปเปิลค่ะเพราะเราลดน้ำหนักอยู่อย่าลืมนะคะเราก็เรียงผลไม้ลงไปเลยจ้าแอปเปิลจะมีไฟเบอร์สูงโอ้โหไฟเบอร์นะคะตามด้วยนะคะโยเกิร์ตนะคะสูตรเจค่ะโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองที่เราทำเองนั่นเองนะคะวิธีทำใต้คลิปนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลยเรียงนะจ๊ะหลังจากนั้นนะคะเราโรยข้าวโอ๊ตนะคะที่หอมนะคะลงไปเลยค่ะโรยแล้วก็ตามด้วยบลูเบอร์รี่เลยจ้ารับรองอิ่มแน่นอนค่ะทานเจแล้วพุงยังยุบอีกนะคะลองไปทำกันดูอร่อยยังไงมาบอกแอดมินกันมั่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ